Gracias.
ธิดาเจ้าคุณพระประธานทีมลำดับที่5เรื่องเราตรงนะครับเป็นผู้ที่62ครับว่ายกธงสีแดงและสีน้ำเงิน
โชว์ยกเหรอ ผู้นี้น่าจะใช่หลังจากนั้นจะแก้ไขก็ขอร้องนะครับเพราะว่าเรือ20 30 40ภายในเที่ยวสุดท้ายนะครับโอ้40ไม่ได้ทำอะไรครับภายในเราไม่มีที่จะทั่วไปครับผม เอาสู่ช่วง400 เมตรแล้วเอาไว้เนี่ยที่ดาวสายทองร่องน้ำแดงยังตามมานิดๆยังตามมานิดๆถนนตามมาพี่น้องชาววัดบูไว้กันดีไหมกันดีได้ขนาดไหนถ้าเกิดเปิดเผยเข้าเส้นชัยหรือไม่เอาละเว้ย ไม่รอไม่รอไม่รอแล้วก็เวลาดูให้ด้วยเรื่องการนะครับต่อไประบบชุดร้องทุกคนนะครับผู้แข่งขันวงร้องและไม่เข้าก็ต้องตามเวลานะครับตามนั้นนะครับเวลานะครับเราทุกทีครับทุกท่านเดี๋ยวนี้จับเวลาจะไปยืนมาแล้วครับโอ้โหไม่ได้โรงแรมไม่ว่าไงที่อยากไปอยากรักครับที่โรงแรมที่เกิดพอหรือเทศบาลที่มาสองแต่ว่าโอ้ยครับเดี๋ยวนี้ปีนี้3 สีครับเที่ยวเวลาทองครับยาวเลยครับเที่ยวสุดท้ายของครับวันนี้ครับเรือ20ที่มาหน้าเราเลยนะเป็นคุณที่มาครับที่72ครับ30พิมายสายเอครับกล้องน้ำแดงสาวสวยเมืองย่าน้ำเงินเจ้าพ่อขุนหารครับเทียบทุนแล้วครับ ชาววานจำนิดรุ่มน้ำมูลตอนเหนือพบกับเจ้าพ่อขุนหารพี่น้องชาวบ้านตะบนตะวันตกอำเภอพิมายรุ่มน้ำมูลตอนกล้าเลยจังหวะนี้เป็นเจ้าพ่อขุนหารหรือว่าสาวสวยเมืองย่าเอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละวะกูสั่งอะไรนี่กูดูกันเลยดูกันที่มันครับเชียร์กันในสนามเชียร์ในสนามเอาถึงว่าทำไมมันเขียนไปจังวะไอ้เหี้ย